สวัสดีครับนี่ FCJ Farm นะครับหลังจากที่เราไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียนมาลูกไปโรงเรียนมาเราก็ได้กลับมาเริ่มลุยงานที่ฟาร์มต่อนะครับดูนะครับเห็นไหมไก่ชนนะครับผมเพราะไก่ชนหลับประกอยนะครับผมพยายามจะทำเป็นยังไงไก่ชนไทยนะฮะพัฒนาไก่ไทยนะครับนี่ก็คืองานนะครับใน1 วันที่เราออกไปดูแลสุขภาพกันมาแล้วก็กลับมาลุยงานในฟาร์มกันต่อมาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างเนี่ยมันอาจจะยังดูรกๆอยู่นะครับเพราะตอนนี้เรากำลังเริ่มมาพัฒนาฟาร์มเราใหม่นะครับกำลังจะทำให้มันเป็นระบบระเบียบให้มันดูสะอาดขึ้นนะครับขอติดตามกันนะครับว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนจะพัฒนาไปในแนวทางไหนนะครับนี่คือล็อกไก่ชนแล้วนะครับผมก็จะให้ข้าวไก่นะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้เราเปิดล้าวไก่ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอางัวลงไปมัดก่อนนะครับเอางัวไปกินเพราะงานหลักคือถ้าเกิดงัวออกไปเสร็จก็เกือบเสร็จนี่แม่ไก่เราเริ่มฟักแล้วนะครับแม่ไก่ฟักไข่นี่เด็กๆลูกไก่ในฟาร์มนี่ครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงคอกน้องงัวนะครับนี่ตอนนี้งัวเรารอจะมีเป็นงัวนะครับแล้วมีพ่อ1 ตัวแล้วก็จะเพาะพ่อทับเพื่อที่จะขายลูกงัวนะครับนี่ลูกงัวพ่องัวนอนอยู่นะครับสีขาวลูกผสมคาโรเล่นะครับเรากำลังพยายามจะพัฒนาให้เป็นบาร์มันแล้วก็พยายามจะทำให้เป็นบาร์มันแดงซึ่งเราก็พยายามให้หมอปศุสัตว์มาผสมเทียมนะครับแต่บางครั้งไม่ว่างเราก็เลยต้องใช้การผสมจริงแล้วก็ยังหาพ่อบาร์มันแดงไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องใช้พ่อขาไปก่อนนี่คือแม่งัวไทยธรรมดาผสมลูกออกมาเป็นบาร์มันแดงลูกครึ่งนะครับเป็นตัวแม่แล้วเราก็เอาบาร์มันเลือดร้อยมาผสมอีกทีเป็นงัวสาวตัวนี้นะครับงัวน้อยครับเพิ่งออกมาได้อาจจะดูตัวเล็กนะครับ6 เดือนแล้วดูตัวไม่โตเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างนี้เราก็กำลังพยายามพัฒนาโดยการพยายามจะให้หาหญ้าสดให้กินให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็เริ่มปลูกเองอะไรเองให้มันจบภายในฟาร์มเรานะครับแต่ก็เป็นปัญหาที่เราต้องแก้ต้องกว้างเข้าไปข้างในต้นขี้เหล็กต้นนี้เราจะเอาออกนะครับแล้วเราจะถางจากตรงนี้เข้าไปข้างในเห็นลายๆนี่คือต้นฝรั่งกิมจูนะครับเราจะมาบูรณะพัฒนาใหม่ให้เอี่ยมต่อจากฝรั่งกิมจูก็คือมะขามเทศข้างในนู่นนะครับต้นนี้มะขามเทศแล้วเราจะพัฒนาบูรณะให้กลายเป็นที่โล่งเพื่อที่จะเลี้ยงเป็ดแต่เราจะเหลือต้นมะขามเทศกับต้นฝรั่งไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพัฒนาไปได้ขนาดไหน